สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมนุษย์ตะขาบอีกรอบนะฮะวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับซุปเปอร์ชูนะครับคู่นี้ตอนนี้เป็นกระแสมากนะหลายคนลองแล้วประทับใจบางคนลองแล้วก็มีข้อคิดเห็นต่างๆนานานะฮะรองเท้าทุกคู่ไม่มีทางถูกใจได้ทุกคน100%นะครับการป้ายยาบางทีก็มีผลกับชีวิตบ้างนะฮะว่าของมันต้องมีทีนี้จะมาดูว่าไอ้ของต้องมีคู่เนี้ยมันเป็นของต้องมีจริงหรือเปล่านะฮะ Apex Beats Swift นะครับก็เป็นรองเท้าซุปเปอร์ชูของไทยนะเป็นแบรนด์ไทยที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้หลายๆท่านก็ใช้กันเยอะมากแล้วนะฮะราคาน่ารักจุ๋มจิ๋มนะครับเทียบกับซุปเปอร์ชูจากหลายๆเจ้าแล้วถือว่าทำราคามาได้ดีทีเดียวนะฮะ 4,900 บาท 990 บาทเนี่ยแล้วมีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะฮะใน Shopee ใน Lazada นะอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านก็ลองหากันดูแต่ส่วนมากจะเป็น Shopee นะฮะก็รองเท้าโดยรวมหลังจากผมไปวิ่งมา4รอบนะครับ4-5 รอบ4 รอบติดนะฮะผิดวิสัยของผมซึ่งจะไม่ลองรองเท้าต่อกันการลองรองเท้าต่อกันเนี่ยผมอยากจะทราบว่ารองเท้าคู่นี้มันจมไหมเพราะว่ารุ่นแรกถ้าวิ่งผมวิ่งไม่เกิน10กิโลผมไม่มีปัญหานะครับสปีดวันแต่ถ้าผมวิ่งเกิน10กิโลหรือวิ่งรองเท้าคู่นั้นซ้ำสัก2วันติดกันผมจะมีความรู้สึกว่าโฟมมันคืนไม่ทันเล็กน้อยนะฮะเนื่องด้วยน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะนะเฉียวร้อยของผมนั่นเองนะครับอันนั้นเราไม่โทษรองเท้านะฮะเราต้องโทษตัวเราเองว่าเราไม่เหมาะกับรองเท้านะฮะรองเท้ามีหลายคู่นะครับซุปเปอร์ชูเนี่ยที่ไม่เหมาะกับคนน้ำหนักเยอะๆนะยกตัวอย่างเช่นนี่เลยครับ Nike Vaporfly 3นะฮะ Vaporfly 3เนี่ยสำหรับผมเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วเดินแล้วมั่นคงนุ่มสบายขึ้นนะแต่ว่ามันเวลาวิ่งจริงผมรู้สึกยวบ1ยวบ2คือผ้าเขาล็อกเท้าไม่ค่อยอยู่นะฮะอัปเปอร์ล็อกเท้าไม่ค่อยอยู่การความกระชับเท้าเนี่ยไม่มีนะมีการส้นหลุดนะมีอาการส้นหลุดต้องดึงเชือกค่อนข้างแน่นนะครับอันนี้โดยส่วนตัวนะสำหรับผมและเวลาวิ่งถึงมันจะมั่นคงกว่า Next 1 2ก็จริงนะถ้าวิ่งเบาๆแต่ถ้าออกแรงสักเล็กน้อยเนี่ยเท้าผมจะสัมผัสพื้นทั้งหน้ามีความรู้สึกว่าทั้งหน้าและหลังนะมันจะยวบไปหน่อยเป็นรองเท้าที่ยวบไปนิดนึงก็ต้องเป็นคนที่แตะยกเร็วๆน้ำหนักน้อยๆนะครับวิ่งก็จะสนุกนะแต่ว่าสำหรับผมก็ไม่ค่อยจะถูกโฉลกกับมันนักอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ถูกโฉลกกับคู่นี้ก็คือการที่เหยียบลงไปแล้วรู้สึกเท้ารู้สึกถึงแผ่นค่อนข้างชัดเจนนะฮะวิ่งไปสักพักหนึ่งมันจะเจ็บหน้าเท้านะครับรู้สึกกระด้างไม่สบายเท้ามาว่ากันที่ Apex ต่อผมวิ่งวันแรกเนี่ยจะรู้สึกว่ารองเท้าค่อนข้างนุ่มและตอนแรกมีความคิดว่ามันนุ่มเกินไปสำหรับผมหรือเปล่าเพราะผมน้ำหนักเยอะนะฮะเดินมันนุ่มแล้วมันเด้งนะครับแต่เวลาวิ่งจะรู้สึกว่ารองเท้านุ่มๆคู่นี้มีความรู้สึกว่าเหมือนหลีหนิงนะคือในวันแรกที่วิ่งเนี่ยจะรู้สึกว่ารองเท้านุ่มเกินไปยวบเกินไปเล็กน้อยนะครับ5กิโล6กิโล7กิโลเนี่ยมันจะเริ่มยังนิ่มไปเล็กน้อยนะลีนหนิงก็เช่นกันพอวิ่งไปช่วงท้ายๆพอเลยกิโลที่5มันก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคละรองเท้าเริ่มมีความแน่นขึ้นนะฮะยังนุ่มอยู่เด้งอยู่แต่มันจะแน่นขึ้นเล็กน้อยนะครับมีการเด้งที่เร็วขึ้นก็วิ่งสบายขึ้นนะฮะหน่วงน้อยแล้วนะครับพอวันที่2วิ่งก็ได้ความประทับใจมากขึ้นนะฮะมันลงเท้าง่ายนะครับผมวิ่งไม่ได้เร็วมากนะวิ่งช้าก็ลงส้นเท้าและแถมลงส้นเท้าด้วยรองเท้าก็รองรับดีตอบสนองว่องไวพอสมควรนะฮะด้วยความที่รองเท้าน้ำหนักเบามากคู่นี้น้ำหนักมากกว่าเจ้านี่แค่1 กรัมท้วนนะฮะ217
218และ217กรัมนะครับการระบายอากาศดีนะผมมีปัญหาเล็กน้อยกับลิ้นนะฮะลิ้นมันจะเลื่อนลงไปนิดนึงประมาณ1เซนโดยประมาณนะฮะแล้วก็เชือกที่ค่อนข้างหนานิดเนี่ยจะทำให้ปรับยากเล็กน้อยนะครับต้องดึงค่อนข้างกระชับต้องค่อยๆดึงไล่ตามรูมานะฮะเพราะว่าเชือกมันจะไม่ออกมาตามรูนะถ้าท่านดึงไม่พอมันก็จะไม่กระชับรองเท้าจะกระชับน้อยไปนิดอินโซใส่สบายดึงออกมาซักง่ายนะครับพอมาเป็นวันที่2เนี่ยผมวิ่งไม่ได้วิ่งเร็วเช่นกันก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียววิ่งแล้วรองเท้าตอบสนองดีนะฮะมีการไหลไปข้างหน้าส่งไปข้างหน้าได้ดีนะครับยุบแล้วดีดส่งได้ดีรองเท้าดีดติดเท้าดีมากๆนะฮะแรงดีดส่งมีพอประมาณนะครับเพราะว่าผมไม่ได้วิ่งเร็วนะฮะจะยังไม่รู้สึกมากแต่วิ่งแล้วมีความมั่นคงมีความสุขจ็อกไปได้เรื่อยๆได้ความสบายมากๆนะฮะพื้นเกาะดีวันที่3ผมก็ลองอีกนะครับต่อกันมาวันที่3เนี่ยมันเป็นการวิ่งหลังฝนตกถ้าผมจำไม่ผิดก็คือถนนยังเปียกอยู่เลยว่างั้นเถอะแล้วก็มีแอ่งน้ำเฉอะแฉะเรื่อยๆรองเท้าเกาะถนนได้ดีนะฮะเหยียบน้ำไปเปียกเทหน่อยเอียงเท้าหน่อยน้ำก็ออกหมดนะครับไม่มีปัญหาน้ำขังอะไรวันที่3เนี่ยมีการวิ่งเร็วขึ้นนะฮะคือวิ่งเร็วขึ้นของผมนะตอนนี้ก็ประมาณ530 520นั่นก็ถือว่าเร็วสำหรับผมในเวลานี้รองเท้าวิ่งสนุกมากนะครับและมีความรู้สึกว่าหน้าเท้ามันตบเร็วหน้าเท้าตบเร็วเนี่ยทั้งที่ผมลงส้นนะหน้าเท้ามันจะลงมาเหมือนกับแทบจะในทันทีไม่เหมือนรองเท้าอื่นคือจะรู้สึกค่อยๆผ่านไปแบบนี้นะฮะถ้าลองคิดภาพตามดูพอวิ่งเร็วเนี่ยมีความรู้สึกว่าแผ่นมันทำงานเยอะขึ้นนะครับก็แสดงว่าตอนแรกที่ผมวิ่งแล้วไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่รู้สึกว่าดีดปานกลางเนี่ยเพราะว่าแผ่นค่อนข้างแข็งแล้วเราใช้แรงน้อยนะฮะแผ่นก็เลยสปริงคืนมาน้อยนะครับพอใช้แรงที่เยอะขึ้นเนี่ยแผ่นมันสปริงคืนมาเยอะขึ้นรองเท้าดีดขึ้นชัดเจนนะฮะส่งดีไหลดีนะครับดีขึ้นเยอะมากๆนะรองเท้าติดเท้าวิ่งสนุกนะและที่สำคัญคือรองเท้ามีความนิ่งคุมง่ายนะครับไม่มีอาการเร่งจนเกินไปเร่งเร้าจนแบบว่าคุณวิ่งเร็วๆสิอะไรแบบนี้ไม่มีนะฮะรองเท้าเราอยากจะวิ่งเร็วก็คือเร็วอยากวิ่งช้าก็คือช้าความนุ่มนวลยังมีอยู่ความเด้งยังมีนะครับและที่สำคัญที่ผมชอบมากกว่าชัดเจนกว่าเจ้านี่ก็คือผมกระทืบหนักแค่ไหนเท้าผมก็ไม่ลงถึงพื้นนะฮะไม่เหมือนเจ้านั่นคือทั้งท้ายทั้งหน้าเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเท้าผมลงไปสัมผัสพื้นจริงๆมันไม่สัมผัสนะฮะแต่ว่ามันยวบมากกว่านะครับยวบมากกว่าเจ้านี่พอสมควรเลยทีเดียววันสุดท้ายเนี่ยที่ผมลองวันที่4ผมลองแล้ววิ่งเร็ววิ่งคอร์ดเลยแหละถ้าพูดถึงนะฮะลองวิ่งคอร์ดสั้นอยู่2รอบนะครับวิ่งประมาณในระยะประมาณสัก20วินาทีนะฮะนับในใจเอา1 ถึง 20นะฮะรองเท้าคู่นี้พาร่างโตอ้วนๆของผมไปได้ถึง2-3ปลายนะครับ2.38 2.39นะในช่วง20วินาทีก็ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าปกติผมจะได้เพจนี้เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าผมเคยได้เพจใกล้เคียงกับคู่นี้ก็คือ Alpha Fly 1นะ 2.41 นะครับในระยะพอๆกันอันนี้ก็เป็นวิธีเทสรองเท้าของผมเพราะว่าผมไม่สามารถวิ่งเร็วขนาดนั้นให้เพื่อนๆชมได้ในระยะยาวๆนะฮะไม่สามารถจริงๆอีกข้อสังเกตหนึ่งจากการใส่4วันผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่าจะด้วยการที่ปรับเชือกยากหรือเปล่านะครับข้อเท้าแบบใหม่นี้นะฮะมันล็อกดีนะครับคู่นี้ไม่มีปัญหาว่าส้นหลุดส้นลอยอะไรทั้งสิ้นนะฮะลืมบอกว่าผมใส่ตรงไซส์นะครับใส่ตรงกับรุ่นเดิมแต่รุ่นเดิมจะยาวกว่านิดหน่อยนะไม่มีอาการหลุดลอยอะไรทั้งสิ้นยกเว้นว่าเวลามองลงมาเราจะเห็น
แบบนี้นะฮะมันจะไม่แนบข้อเท้านักอันนี้คาดว่าด้วยเป็นที่การดึง runner loop ให้แน่นไม่ได้นะครับจากเชือกเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเชือกเป็นเส้นที่เล็กลงนิ่มขึ้นดูนะฮะเผื่อจะกระชับมากขึ้นนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะการระบายอากาศโอเคสมบูรณ์แบบดีทีเดียวนะรองเท้าคู่นี้ในเรื่องอื่นๆพื้นเกาะทนนะครับคู่นี้วิ่งไป 3-40 กิโลลองสังเกตพื้นดูนะไม่มีรอยมีแค่สีที่หม่นลงเล็กน้อยนะฮะจากการที่สีหม่นลงเนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งว่ารองเท้าคู่นี้มีลักษณะโฟมคล้ายกับ Hoka Rocket X นะครับแล้วก็จริงๆมันก็จะคล้ายกับเจ้านี่เช่นกันนะแต่คล้ายอีกคู่หนึ่งก็คือนี่เลยครับAdidas Adizero Adios Pro 3นะมันจะติดเหลืองๆหน่อยถ้าลองสังเกตดูนะอารมณ์โฟมเนี่ย3คู่นี้เวลาจับเวลาบีบมีความคล้ายกันนะแต่ความนุ่มที่สุดคือเจ้านี่ถัดไปเป็นอันนี้นะฮะแล้วอันนี้ก็แข็งที่สุดทีนี้เวลาวิ่งต่างกันยังไงคู่นี้ให้ความสบายมากที่สุดนะด้วย1คือน้ำหนักเบาที่สุดใน3คู่นี้นะครับ218 237นะฮะและ25เศษนะฮะก็จะหนักกว่าเขาเพื่อนอันนี้เพราะว่าคู่นี้ผมต้องใส่เพิ่มไซส์นะฮะเพิ่มไซส์แล้วก็คือเหลือ1นิ้วโป้งพอดีเพิ่มมา 0.5 นะครับการวิ่งมีคนถามว่ามันคล้ายคู่ไหนบ้างกับเจ้า Apex Beat นี้ Apex Beat นี้ความรู้สึกผมมันก็คล้ายกับนี้นะฮะพอสมควรแต่ในการเหยียบนะในการเหยียบค่อนข้างคล้ายโดย Apex Beat จะนุ่มเด้งกว่าเล็กน้อยในขณะที่อันนี้นุ่มแน่นกว่านิดนึงก็จะเด้งเหมือนกันนะฮะแต่ว่าความเด้งเนี่ยจะอืดกว่านะครับเด้งไม่แรงเท่านะแล้วก็การยกเท้าอะไรเนี่ยมันจะสู้ Apex ไม่ได้นิดนึงเพราะว่าคู่นี้น้ำหนักเยอะกว่าถึงเกือบ40 กรัมนะฮะ30 กว่ากรัมแต่ก็ถือว่ามีความคล้ายกันมากทีเดียวนะครับรองเท้าคู่นี้มีคนอินบ็อกซ์มาหลายคนว่าพี่มันคล้ายกันช่วยเทียบกันให้หน่อยได้ไหมแต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วคู่นี้ดรอปมันน้อยนะฮะดรอป5คู่นี้ดรอป8ความไหลเนี่ยคู่นี้ไหลกว่าผมรู้สึกว่ามันจะบอกว่ายังไงดีมีความถ่ายแรงไปข้างหน้าได้รวดเร็วกว่านะครับคู่นี้เป็นรองเท้าที่ไหลเช่นกันนะเป็นรองเท้าคู่โปรดผมก่อนที่เจ้านี่จะมานะก่อนที่ Swift จะมาคู่นี้ก็เป็นรองเท้าที่ไหลดีนะครับแต่ไหลดีด้วยคู่นี้เนื่องจากโฟมมันแน่นกว่านะฮะเขาไม่ได้ไหลด้วยการยุบของโฟมแบบเจ้านี่นะฮะอันนี้จะยุบนิดนึงแล้วก็ไหลส่งไปแบบนี้แต่คู่นี้ไหลด้วยแผ่นคาร์บอนที่ค่อนข้างแข็งนะครับก็จะแบบคือวางเท้าแล้วส่งไปได้เต็มเท้าเร็วนะฮะไหลดีแต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วการส่งเท้ายังสู้เจ้านี้ไม่ได้นิดนึงนะฮะจากดรอปของเขาซึ่งมันน้อยกว่านะครับพอดรอปน้อยความกลิ้งไหลมันก็จะน้อยลงเช่นกันนะความเกาะเนี่ยผมให้เรียกว่าใกล้เคียงกันเลยคู่นี้ได้เปรียบอย่างเดียวคือสร้างเสียงเวลาวิ่งน้อยกว่านะฮะคู่นี้เวลาวิ่งจะมีเสียงเพราะว่าดอกเขาเป็นลาย Apex นะลายโลโก้ Apex Touch แบบนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวกรองเท้ากึ่งแฟลตนะครับพวกทาร์เทอร์พวกอะไรแบบนี้คือจะสร้างเสียงมากกว่าในขณะที่อันนี้เป็นดอกเรียบก็จะสร้างเสียงน้อยกว่านะคู่นี้เป็นรองเท้าที่ไหลมากๆเช่นกันแต่แน่นที่สุดเช่นกันนะความสบายก็จะน้อยกว่า2คู่นี้ชัดเจนนะครับการสวมใส่สบายน้อยที่สุดนะในรองเท้าซุปเปอร์ชูเท่าที่ผมใส่อยู่นะตอนนี้คืออัปเปอร์เขาค่อนข้างกระด้างแล้วก็ไม่ค่อยยืดตัวเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ไม่ได้สร้างความลำบากให้กับผมมากมายนักการล็อกเท้าอะไรดีไม่มีปัญหานะครับคู่นี้การเกาะความทนทานคู่นี้100 กิโลนะฮะถือว่าโอเคเลยทีเดียว
ความไหลของคู่นี้มาจากทรงล้วนๆนะครับแล้วก็ความดีดจะรู้สึกน้อยนะฮะจริงๆรองเท้าไม่ได้เป็นรองเท้าที่อ่อนนะเป็นรองเท้าที่แข็งนะลองสังเกตดูว่าเวลางอไม่ใช่รองเท้าที่งอง่ายนะเป็นรองเท้าที่งอยากพอสมควรเพราะฉะนั้นด้านหน้าเขาเนี่ยไหลมากหัวก็เชิดนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่รองเท้ากลิ้งถ้ารองเท้ากลิ้งเนี่ยส่วนมากมันจะเริ่มเชิดมาบริเวณนี้แต่คู่นี้มันเริ่มเชิดแถวนี้นะฮะมันก็จะไม่ถึงกับการกลิ้งมันก็จะเป็นรองเท้าที่ไหลส่งได้เร็วผมส่งรองเท้าคู่นี้ได้สุดเท้ามากนะส่งได้จนถึงบริเวณนี้เลยทีเดียวรองเท้าจะเปื้อนถึงบริเวณนี้ทุกครั้งที่วิ่งนะครับในขณะที่บางคู่ส่งได้แค่ประมาณแถวนี้เท้าก็ขึ้นไปแล้วนะฮะคู่นี้มีความแน่นมากที่สุดนะมันก็จะไหลอีกแบบหนึ่งคือจะพูดว่ายังไงดีมันสมูทและเร็วค่อนข้างดีพอสมควรนะแต่มันไม่ช่วยส่งเท่าไหร่นักและด้วยความที่มันเป็นนิ้วมันก็ยิ่งให้ความรู้สึกที่ไม่ส่งนะจริงๆมันส่งนะครับรองเท้าคู่นี้มันส่งดีนิ้วทำงานได้ดีสมบูรณ์แบบเพียงแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันจะสู้รองเท้าแผ่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นซี่ๆแบบนี้ลองนึกภาพตามนะการส่งแรงเนี่ยมันค่อนข้างอิสระมากกว่านะครับมันไม่ได้เป็นแผ่นเต็มๆตันๆในบริเวณนี้เพราะฉะนั้นแรงส่งที่ออกมามันจะนุ่มนวลจนบางท่านรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มันไม่มีความดีดอะไรเลยทั้งนั้นจริงๆมันไม่ใช่นะฮะลองดูง่ายๆนะครับเนี่ยว่ารองเท้าดีดแค่ไหนนะฮะแผ่นเขาดีดอยู่นะครับมาเทียบกับอะไรต่อดีผ่านไปจากคู่นี้นะที่เพื่อนๆสงสัยกันเทียบอีกคู่หนึ่งก็คือคู่นี้หลายคนบอกว่าอันนี้เป็น Puma Deviate Nitro Elite 2นะครับคู่นี้ช่วงนี้ราคาห้ำหั่นหัวใจมากๆนะฮะเป็นซุปเปอร์ชูที่น่าจะถูกมากๆอีกคู่หนึ่งหลายคนถามว่าโฟมมันคล้ายกันไหมผมบีบหลายทีแล้วมันเกือบเหมือนนะครับแต่มันไม่ใช่นะมันคล้ายกันมากๆเฉยๆนะด้วยความที่ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยเนื้อโฟมมันจะต่างกันนิดๆนะต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่คล้ายถามว่ามีความคล้ายไหมคล้ายมากๆเช่นกันนะคล้ายกับคู่นี้องศาการวางแผ่นคู่นี้จะชันน้อยกว่านะช่วยยกคือมีมุมของคานดีดคานงัดด้านข้างลองนึกภาพตามนะอันนี้มุมเฉขึ้นด้านบนอย่างนี้คานมันก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นกดแล้วมันงัดส้นเท้ามากกว่ารองเท้าคู่นี้นะฮะคู่นี้ก็คือจะงัดส้นเท้าน้อยกว่าเล็กน้อยแต่ถือเป็นรองเท้าที่ดีมากๆเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าคู่นี้จะมีปัญหากับบางท่านคืออัปเปอร์เขาค่อนข้างจะกระชับและหน้าเท้าก็ค่อนข้างเรียวนะฮะดีกว่ารุ่นแรกนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นรองเท้าที่กระชับเรียวอยู่ผมก็ยังแนะนำว่าถ้าไม่ชอบรองเท้า Racing Fit จ๋าให้เพิ่มจุด5นะฮะหรือว่าถ้าชอบความสบายก็เพิ่มจุด5เช่นกันผมใส่คู่นี้ตรงไซส์ได้แต่จะออกแนวอึดอัดด้านข้างเล็กน้อยนะการล็อกเท้าดีระบายดีไม่มีปัญหาคู่นี้จะเสียเปรียบ Apex ตรงไหน1คือน้ำหนักที่มากกว่า20 กรัมนะครับ2คือพื้นเนี่ยค่อนข้างหนาให้ฟีลกราวเกาะน้อยกว่าไอ้นี่นะฮะแล้วก็ให้ฟีลกราวน้อยกว่านะครับความดีดของแผ่นพูม่าจะไม่โฉ่งฉ่างแบบ Apex นะ Apex กดหนักๆรองเท้าดีดค่อนข้างแรงนะฮะจริงๆแต่คู่นี้จะให้ความนุ่มนวลนะครับมากกว่าในการกดนะแต่ก็ได้แรงน้อยกว่านะครับใช้แรงมากกว่าก็คือโกงน้อยกว่าเล็กน้อยนะกับคู่นี้ถัดไปก็มาเป็นเจ้า361เฟรม 2.5 นะเฟรม 2.5 เนี่ยผมในความคิดผมเนี่ยรองเท้ามันเป็นรองเท้านุ่มแน่นไหลดีดนะครับดีดคือข้างหน้าเขาดีดดีนะแผ่นข้างหน้าเขาค่อนข้างแข็งมากนะครับไหลด้วยทรงรองเท้านะวิ่งช้าๆโอเคแต่ไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งนะถ้าท่านคิดว่าจะหาความนุ่มเด้งผมก็ว่ามันยังไม่ใช่แต่รองเท้าคู่นี้มีข้อดีตรงอัปเปอร์ที่กว้างนะหน้ากว้างสูงแต่ความยาวไม่ได้ยาวนะผมก็ยังแนะนำว่าใส่ตรงไซส์ดีกว่านะ
คู่นี้ถ้ามีข้อสังเกตของผมก็คือผมจากสังเกตเห็นรูตรงกลางนี้นะครับว่ามันโบนะแล้วแผ่นอยู่ด้านใต้เนี้ยคือจะเห็นหมดเลยนะตรงเนี้ยทำให้เวลาคนที่น้ำหนักเยอะแบบผมกลิ้งเท้าผ่านเนี่ยมันแทนที่มันจะผ่านไปเร็วๆเนี่ยมันจะเสียเวลายุบตรงนี้นิดนึงพอนึกภาพตามออกนะฮะตรงกลางเนี่ยมันจะยุบแล้วค่อยส่งไปด้านหน้ามันได้ความนุ่มนวลนะครับแต่มันเสียเวลานิดๆนะก็เป็นรองเท้าที่โอเคอีกคู่หนึ่งน้ำหนัก240 กรัมนะรองเท้าทุกคู่ที่เอามาวันนี้ยกเว้น Rocket X เนี่ยไซส์11-45หมดนะฮะคู่นี้240นะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวคนที่อยากลองก็ลองคาร์บอนจะลองเป็นตัวนี้ก็ได้หรือจะลองเป็นตัวนี้ก็ได้นะแต่ถ้าท่านยังต้องการความนุ่มอยู่ท่านต้องมาทางนี้นะฮะอันนี้จะออกแน่นนะครับแน่นเพียงแต่ว่าหัวไม่สั่นเท่านั้นเองไม่ได้เหมือนรุ่นแรกของเขาซึ่งแน่นหัวสั่นมากๆนะครับถัดไปก็จะเป็นสเต็ป5 Pro นะครับผมไม่ได้เอา5มาเทียบด้วยเพราะว่า5เนี่ยความหนาเสียเปรียบนะฮะสแต็กไฮเสียเปรียบคนอื่นเขาค่อนข้างเยอะทั้งจริงๆลองผมชอบรุ่น5มากกว่าเล็กน้อยนะครับจากท่าวิ่งของผมซึ่งลงส้นเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหากับไอ้สั้นๆตรงนี้นะฮะตรงที่ปาดเนี่ยเพราะว่าถ้าสังเกตคือผมมี Mizuno Wave Rebellion Pro ซึ่งปาดมากกว่านี้แล้วผมก็ไม่มีปัญหาของผมนิดๆกับคู่นี้คือเวลาวางเท้าแล้วมันเอียงในนะฮะแล้วผมเป็นคนวิ่งช้ามันไม่ได้ล้มนะครับรองเท้าไม่ได้ยวบล้มเข้าไปข้างในคือวางแล้วหยุดแต่รองเท้ามันเอียงเท้าเราจะเอียงนิดพอวิ่งช้าด้วยเท้าเอียงนานๆเนี่ยสะโพกมันจะตึงเล็กน้อยนะฮะอันนี้เป็นส่วนตัวของผมนะอย่างอื่นไม่มีปัญหาถ้าวิ่งเร็วเกินเพจ6กว่าเกินจากเพจ6ขึ้นไปคือเรียกว่ามีเลข5นำหน้าเนี่ยเริ่มก้าวแรงๆเริ่มกระโดดแรงๆเนี่ยคู่นี้วิ่งได้สนุกเช่นกันปัญหาของคู่นี้หรือข้อสังเกตของคู่นี้ก็น่าจะเป็นน้ำหนักที่แพ้เขานะครับโฟมความแข็งของแผ่นคาร์บอนความสบายของอัปเปอร์เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับถือว่าวิ่งดีเลยแต่น้ำหนักสู้คนอื่นเขาไม่ได้นะคู่นี้254 กรัมที่11.45นะครับอันนี้ผมก็ใส่ตรงไซส์นะจะเหลือมากกว่าคู่อื่นประมาณสัก 2-3 มิลผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะเพราะว่าล็อกรันเนอร์ลูปเสร็จผมว่ามันแฮปปี้ดีเลยทีเดียวกับคู่กับ X Step 160X 5.0 Pro นะครับถัดมาอีก2คู่นะฮะต้องมีคนถามอยู่เสมอกับกังฟูโปรนะฮะกังฟูโปรจริงๆเป็นชื่อของโฟมนะครับไม่ใช่ชื่อของรองเท้จริงๆชื่อเฉียวตันนะฮะซึ่งเป็นคำอ่านภาษาจีนของคำว่าจอร์แดนนั่นเองนะฮะเจ้านี่ตัวอันนี้คือกังฟูโปร3นะครับถ้าเรียกง่ายๆนะฮะไม่ต้องเรียกชื่อที่มันเต็มๆยากๆนะกังฟูโปร3เนี่ยทำมาได้ดีกว่า2นะผมชอบมากกว่า2เพราะว่าผมสามารถกลิ้งเท้าผ่านไปได้และผมสามารถเหยียบแผ่นซึ่งแข็งนะครับแผ่นไม่ใช่แผ่นอ่อนๆนะฮะแต่เวลาวิ่งแล้วจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เพราะว่าแผ่นเขาอยู่ต่ำมากนะฮะแล้วโฟมตรงนี้เขาหนามากมันได้อิทธิพลมาจากเท่าที่ผมดูเนี่ยเหมือนจะได้อิทธิพลมาจากแก้มของสกายพลัสพอสมควรนะแต่สกายพลัสเนี่ยแผ่นเขาไม่ได้อยู่ต่ำแบบนี้แผ่นเขาอยู่สูงก็จะเป็นคนละแบบกันอันเนี้ยพอวิ่งไม่ได้เร็วมากเนี่ยอาการดีดมันก็จะไม่ออกเพราะเท้าเราส่งแรงลงไปที่โฟมแต่มันไม่ถึงแผ่นนะครับโฟมซับแรงที่เราจะกระทืบลงไปที่แผ่นหมดซะก่อนนะฮะแต่ถ้าวิ่งเร็วเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะมันใช้แรงเยอะมันกดลงไปถึงแผ่นแน่นอนนะก็เป็นรองเท้าที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวเหมาะสมกับราคาน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับโฟมมีความทนทานแล้วก็พื้นก็มีความทนทานเช่นกันนะบางท่านจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้ล้มในถ้าบอกว่าคู่นี้ล้มในเนี่ยผมรู้สึกถ้าคู่นี้ล้มในเนี่ยคู่นี้ล้มกว่านะคู่นี้จะเอียงกว่าเวลาวางเท้าเนี่ยเอียงกว่าชัดเจนคู่นี้จะเอียงประมาณแค่นี้ขณะที่เจ้านี่วางตรงๆอย่างที่ผมเคยพูดว่ารองเท้าแข่งเน้นน้ำหนักเบานะครับโครงสร้างน้อยมันจะ
ล็อกไม่ค่อยอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเขาก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ารองเท้าแข่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะใส่รองเท้าแข่งเนี่ยคุณต้องทำใจในการใส่รองเท้านิดนึงว่าต้องรัดเท้าให้แน่นรัดเชือกให้แน่นนะฮะถอยเท้าให้สุดอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีความกระชับนะครับเพราะว่ารองเท้าแข่งมีโครงน้อยประคองน้อยเพราะฉะนั้นการที่รู้สึกว่าเท้าล้มอาจจะมาจากท่านมัดเชือกไม่แน่นไล่เชือกไม่แน่นนะฮะลองไล่เชือกให้แน่นกระชับดูมันอาจจะไม่ล้มนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตของผมนะก็มีอะไรก็ลองท้วงติงกันมาดูนะกับกังฟูโปรนะระบายอากาศคู่นี้ก็ระบายอากาศดีเช่นกันนะรองเท้าสมัยใหม่ระบายอากาศดีหมดนะน้อยมากที่จะระบายไม่ดีถัดไปเป็นเจ้านี่กังฟูเพล็ดนะครับกังฟูเพล็ดเนี่ยจริงๆแล้วผมเคยเทียบให้ดูทีหนึ่งแล้วว่ามันเป็นรองเท้าที่เหมือนกับถอดแบบมาจาก Alpha Fly 1โดยถอดพอร์ต2อันนี้ออกนะฮะแล้วใส่แผ่นคาร์บอนแทนอย่างเดียวแล้วก็ใช้โฟมหนาๆแทนนะฮะดรอปก็ใกล้เคียงความหนาใกล้เคียงรูปทรงใกล้เคียงการสวมใส่ใกล้เคียงกันหน้ามันโล่งโปร่งสบายนะครับความสั้นผมไม่รู้สึกว่ารองเท้าสั้นผิดปกติผมไม่ได้เพิ่มไซส์แต่อย่างใดนะฮะการล็อกเท้าดีไม่มีปัญหาแต่วิ่ง20-30 โลแรกนี่ผมอ่อนใจเหมือนกันนะครับกับคู่นี้เพราะว่ารู้สึกว่ารองเท้ามันนุ่มเกินไปนะฮะมันออกอารมณ์เดียวกันพวกรองเท้านุ่มเกินไปเนี่ยก็คือมีอันนี้ในครั้งแรกนะคู่นี้แล้วก็จะมีหลี่หนิงนะครับ3คู่ที่รู้สึกว่าวิ่งครั้งแรกๆจะไม่โสภาเท่าไหร่กับคนน้ำหนักเยอะๆแบบผมคือมันจะยวบเพราะว่าผมลงส้นนะฮะมันก็ขาดความมั่นคงในการลงเท้าไปนิดๆนะฮะรองเท้าที่นุ่มไปนิดนึงเนี่ยแต่พอวิ่งไปแล้วตอนนี้ผมว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วค่อนข้างแฮปปี้อีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวน้ำหนักก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะฮะคู่นี้227คู่นี้237นะครับถือว่าทำมาได้ดีกว่าอัลฟาซะด้วยนะฮะอัลฟาในไซส์นี้เนี่ยอัลฟา1นะครับหนัก255ในขณะที่อัลฟา2หนัก275นะฮะอันนั้นผมไม่เอามาพูดนะครับก็เป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วสบายนะฮะมีความนุ่มเด้งนะครับความดีดไม่ชัดเจนเพราะว่าโฟมเขาหนามากแล้วก็นุ่มมากนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็ช่วยได้พอสมควรเลยถือเป็นรองเท้าที่วิ่งดีวิ่งสนุกนะฮะโกงได้ใกล้เคียงกับอัลฟา1เลยทีเดียวปัญหาของคู่นี้ผมก็ไม่ค่อยเจออะไรมากนะครับอาจจะมีว่าเรื่องสวมใส่ของบางท่านที่บางท่านบอกว่ารองเท้ามันเล็กมันสั้นอะไรอันนั้นก็แล้วแต่แล้วมีข้อสังเกตอีกอันหนึ่งคือคู่นี้เขาเว้าตรงนี้มานะฮะอันนี้จะมีปัญหากับคนเท้าแบนและคนเท้าล้มบางท่านเพราะว่ามันไม่มีอะไรรองตรงนี้เต็มๆนะครับก็จะรู้สึกคล้ายๆกับมิซูโน่นะฮะแต่กับผมไม่รู้สึกอะไรนะฮะมันจะเอียงลงนิดนึงแล้วมันก็หยุดแค่นั้นเองนะไม่ได้ยวบจนล้มมากมายนะถ้าวิ่งนานๆท่านก็จะชินไปเองนะครับวนกลับมาที่พระเอกนะฮะพระเอกคู่นี้ก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวจะลองหลายๆแบบนะมีผมเนี่ยเป็นคนชอบลองเปลี่ยนอินโซ1อย่างละอินโซอันนี้มีความนุ่มแต่ค่อนข้างบางนะถ้าเทียบกับอินโซที่ทาง Apex เคยแถมมากับ Speed 1แล้วอันนี้จะนุ่มกว่าและบางกว่านะครับอันนั้นจะแน่นกว่าหนากว่าเล็กน้อยนะฮะวัสดุอันนั้นจริงๆอันนี้วัสดุแพงกว่านะฮะเป็น TPE อย่างที่เคยบอก1คืออันนี้2คือผมว่าจะลองเปลี่ยนเชือกและ3นะครับอันนี้มีผู้แนะนำมาลองสังเกตวิธีร้อยเชือกดีๆนะครับเห็นไหมครับร้อยแล้วไปทำเป็นรันเนอร์ลูปด้านในนะโดยไม่ต้องทำห่วงไว้ข้างนอกอันนี้ผมก็เพิ่งเคยมัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเอาไปวิ่งดูวันนี้อาจจะได้ลองวิ่งนะฮะวิธีมัดแบบนี้คือจะดึงด้านข้างได้กระชับเช่นกันโดยไม่ต้องทำห่วงและไม่ต้องร้อยไปอีกรอบทำให้ไม่เปลืองเชือกท่านที่บ่นว่ารองเท้าเปลืองเชือกลองใช้วิธีนี้แล้วลองมาคุยกันดูนะครับว่ามันใช้ได้ผลดีไหมก็ถือว่าประทับใจนะฮะคู่นี้ผมติเนี่ยแหละครับมีแค่นิดหน่อยนะฮะแต่อารมณ์ที่ตรงนี้อ้าเนี่ยมันก็เป็นปกติของรองเท้า
ที่ล็อกส้นแบบนี้นะฮะที่เป็นหนังบางๆแบบนี้ที่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบหุ้มนวมรอบนะครับแบบนี้จะดูทันสมัยแต่จะมีอาการแบบนี้เพราะว่า next percent ก็เป็นหลายๆคู่ก็เป็นนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติคือไม่ได้มีผลกับการวิ่งแต่มีผลกับจิตใจเล็กน้อยเฉยๆสุดท้ายมีคนถามอีกอันหนึ่งว่าคู่นี้เหมือนสกายพลัสไหมผมตอบได้ในสไตล์ผมนะครับในการวิ่งแบบผมคู่นี้ไม่เหมือนสกายพลัสนะฮะสกายพลัสผมวิ่งลงส้นแล้วกลิ้งเท้ามาด้านหน้าแล้วผมจะโดนติดเบรกจากด้านหน้านะฮะเพราะว่าแผ่นเขาอยู่ในมุมสูงนะครับมุมมันไม่ได้ผมก็กลิ้งเท้าต่อไม่ได้นะเหมือนติดเบรกรองเท้าแบบนี้ผมจะเจออีกคู่หนึ่งก็คือกังฟูโปร2นะครับกลิ้งเท้ามาปุ๊บแล้วเหมือนโดนเบรกเท้าไว้คือแทนที่จะกลิ้งผ่านไปได้แบบนี้เลยมันโดนเบรกไว้ก่อนแล้วค่อยกลิ้งไปนะครับก็กดยากแต่ถ้าวิ่งถ้าสกายหรือกังฟู2เนี่ยถ้าวิ่งโดยลงเท้าช่วงกลางหรือช่วงหน้ามากกว่านะครับเอ็นตัวไปข้างหน้าเยอะหน่อยเนี่ยมาลงข้างหน้าปุ๊บมันก็จะไม่มีปัญหาการกดไม่ลงกลิ้งไม่ไปนะฮะก็จะไม่รู้สึกอะไรคู่นี้มันไม่รู้สึกแบบนั้นนะมันสามารถลงส้นแล้วก็กลิ้งผ่านไปได้สบายๆโดยไม่ออกอาการเบรกเท้าแบบนั้นนะครับถ้าถามว่ามันเหมือนอะไรจริงๆมันเหมือนเอ็ดซะมากกว่านะฮะมันเป็นเอ็ดที่ให้ความนุ่มนวลความสบายมากกว่านะแล้วก็ช่วงวิ่งช้ามันจะดีดเบากว่าเอ็ดนิดนึงคือเอ็ดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าแผ่นมันสปริงเร็วกว่านิดนึงนะแต่เวลากระทืบเนี่ยไปไม่แพ้กันแต่สบายกว่าเอ็ด plus ตรงที่ว่ารองเท้ามันมีความนุ่มมากกว่านะครับสามารถออกแรงกระทืบได้เต็มที่นะในขณะที่เอ็ดเนี่ยมันจะกระด้างกว่าคู่นี้นะฮะไฟโฟมเทอร์โบเนี่ยเป็นโฟมที่นุ่มแน่นนุ่มเฟิร์มนะครับไม่ใช่นุ่มเด้งนะฮะอาการอารมณ์มันจะคนละแบบมันจะไม่ยอมยุบนะฮะแล้วก็ส่งแรงคืนแรงออกไปเหมือนอย่างเจ้าซูเปอร์บลัสอะไรแบบนี้นะครับโอเคก็วันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์บ้างเล็กนะฮะให้เพื่อนๆลองไปเทียบกันดูเทียบกันไม่นานมากนะครับกับรองเท้าซูเปอร์ชูที่ตอนนี้เป็นกระแสกันอยู่ลองดูครับ